วัสดีค่ะแม่ปลาค่ะวันนี้มาพาทำไอศครีมโคนจากผ้าสักหลาดค่ะเอาไว้เล่นกับลูกนะคะอันนี้เราสามารถทำเป็นลายรูปสัตว์น่ารักก็ได้ค่ะแล้วก็ตัวโคนกับตัวไอศครีมเนี่ยก็ไม่ต้องติดกันเพราะว่าเราจะได้ทำเป็นหลายๆรสนะคะเอามาสลับติดกันได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย